อกทริปไปนานนะครับพบกับผมนะครับโกโก้พาเที่ยวนะเดี๋ยววันนี้เราจะมุ่งหน้าสู่จังหวัดกำแพงเพชรนะครับไปสู่น้ำตกเต่าดำนะตอนนี้รอสมาชิกครบแล้วเดี๋ยวค่อยเดินทางนะครับก็พบกันอีกแล้วนะครับกับผมครับโกโก้พาเที่ยวนะครับ ตอนนี้ก็เข้าสู่ฤดูต้นฝนแล้วนะวันนี้เราจะเดินทางไปกันที่จังหวัดกำแพงเพชรครับมุ่งหน้าสู่น้ำตกเต่าดำครับเดี๋ยวไปดูบรรยากาศการเดินทางครับว่าจะทุลักทุเลขนาดไหนครับไปกันเลยครับเราเดินทางออกจากจุดหมายนะครับจังหวัดสระบุรีนะตั้งแต่เวลาประมาณตี 5ครับมุ่งหน้าใช้เส้นทางเข้าสู่ตัวเมืองจังหวัดลพบุรีเพื่อที่จะไปซื้อเสบียงกันก่อนครับสำหรับการเดินทางในครั้งนี้เรามากันทั้งหมดด้วย4คันนะผมเดินทางด้วยน้องกล้วยแขกครับบรรยากาศยามเช้าขี่กันสบายๆครับอากาศเย็นๆไปกันเรื่อยๆครับช่วงเช้าแบบนี้ก็ขับขี่กันสบายเลยครับเข้ามาในตัวเมืองรถก็จะค่อนข้างจะน้อยนะขับขี่ก็สบายรถก็ไม่ติดด้วยครับร้านที่เรากำลังจะไปนะผมแนะนำเลยนะครับใครที่ผ่านตัวเมืองลพบุรีช่วงเช้านะเพื่อจะไปสายเหนือนะครับแวะไปซื้อตุนเสบียงกันร้านนี้ได้นะรับรองว่าอร่อยถูกใจแน่นอนผมไปชิมมาแล้วครูทอมที่ไปทริปกับเราในทริปนี้นะครับเป็นคนแนะนำนะเพราะเขาเป็นคนลพบุรีครับอร่อยแน่นอนครับรับรองเลยครับจากผมครับโกโก้พาเที่ยวครับแต่ก็แอบเสียดายนิดนึงนะที่สมาชิกบางท่านมากับเราไม่ได้นะครับทริปนี้สนุกสุดๆเลยครับบอกเลยไปตามเส้นทางเลยครับหลังจากผ่านวงเวียนสัมภการแล้วนะครับตีวงออกขวาไปเลยครับเรียบทางรถไฟไปนะเลาะกับพระปราง3ยอดไปเลยครับอีกนิดเดียวเราก็จะถึงร้านทีเด็ดยามเช้าของลพบุรีแล้วครับ
ถึงแล้วครับสำหรับร้านอาหารยามเช้าทีเด็ดของเมืองลพบุรีครับเดี๋ยวไปดูนะครับว่าเขาขายอะไรกันบ้างครับตอนนี้นะครับก็ถึงลพบุรีนะก็แวะมาซื้อข้าวเหนียวนะครับร้านป้าติ๋มนะเจ้าเก่านะครูทอมเป็นคนแนะนำมานะครับของข้าวเหนียวก็มีพวกหมูทอดเนื้อทอดนะครับเดี๋ยวไปดูนะครับว่าน่ากินไหมหลายอย่างครับหลังจากซื้อเสบียงกันเสร็จแล้วนะเดี๋ยวเราเดินทางต่อครับมันค่อนข้างจะสายแล้วก็ไกลด้วยนะครับไปครับตอนนี้8 โมงแล้วนะครับเราก็ถึงนครสวรรค์แล้วนะแวะกินข้าวพักรถกันครับแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปกันต่อครับก็มากันเรื่อยๆนะครับตอนนี้มากันวันนี้มาทริปนี้มากัน4 คันนะสมาชิกไม่ว่างก็หลายท่านนะเสียดายนะครับที่ไม่ได้มาทริปนี้ด้วยกันนะครับไปครับเดี๋ยวพักกันสักแป๊บครับแล้วเดี๋ยวให้เดินทางครับดูให้ผู้มาโชคดีนะครับที่วันนี้อากาศไม่ค่อยร้อนนะแต่กลัวจะเจอฝนนะครับขี่กันมาสบายนะครับตอนนี้8 โมงนะออกจากสระบุรีมาตี 5นะครับก็มากันเรื่อยๆครับวันนี้ผมก็เอาน้องกล้วยแขกมานะก็ถือว่าทำเวลาดีนะวันนี้ไปครับพักก่อนครับครูทอมครับหลังจากห่างหายการออกทริปมานานเหนื่อยเหมือนกันครับเมื่อคืนนอนไม่หลับตื่นเต้นเป็นไงบ้างพี่ดีไหมยอดอานาก้าเสียดายคนไม่ได้มาต้องกลับไปเสียดายไปเดี๋ยวไปรอดูครับเส้นทางอีก3 ชั่วโมงเราจะถึงอุทยานคลองวังเจ้าเขาเรียกว่าคนไม่ใจตอนนี้แวะลุงโก้ขี้อยู่นะครับรอลุงโก้ขี้เสร็จนะครับแล้วเดี๋ยวเราค่อยเดินทางกันต่อครับเวลาไปครับหลังจากแวะพักกันจนหายเหนื่อยแล้วถ้าเพื่อนๆใครที่จะไปนะผมว่านะเปิด GPS ไปเลยทุกวันนี้นะสะดวกที่สุดนะครับผมไม่อยากจะมาอธิบายนะว่าเราเดินทางกันทางหลวงถนนเส้นไหนนะผมว่าทุกคนเนี่ยสายไบเกอร์เนี่ยมีโทรศัพท์ทุกคนนะครับไปตาม GPS ได้เลยครับยังไงก็ไม่มีหลงครับสบายๆครับเส้นทางที่เราไปเนี่ยถนนดีมากนะครับผมตัดเข้ามาเลือกที่จะตัดเข้ามาเส้นนี้นะครับก่อนถึงช่วงโรงเบียร์ช้างนะจะมีทางตัดเข้ามาเปิดไปเลยครับแยกคลองลานก็ได้ครับเปิดเข้าไปเลยครับจะพาตัดเข้ามาถนนดีรถน้อยไปครับสำหรับช่วงเดินทางช่วงถนนดีๆในถนนหลวงนะผมจะพยายามตัดเยอะไปนะครับจะไม่อธิบายมากนะเพื่อจะให้ไปปล่อยไหลยาวให้เพื่อนๆดูเส้นทางในอุทยานคลองวังเจ้าจนถึงน้ำตกเต่าดำนะว่าวันนี้ที่เราไปกันเนี่ยสภาพมันเป็นยังไงนะครับ ค
อนนี้เราก็ถึงหน้าด่านอุทยานแห่งชาติคลองวังเจ้ากันเรียบร้อยแล้วครับตอนนี้นะครับเราอยู่กันที่อุทยานแห่งชาติคลองวังเจ้าแล้วนะเตรียมเข้าไปที่น้ำตกเต่าดำกันต่อครับอีก3 ชั่วโมงจากเส้นทางที่ได้ข่าวมาว่าเมื่อคืนนี้ฝนตกนะเดี๋ยวไปดูนะครับว่าเส้นทางเป็นไงครับไปเลยครับนะครับเดี๋ยวเราต้องแวะจุดลงทะเบียนเข้าน้ำตกเต่าดำกันก่อนนะครับก่อนที่จะเข้าไปยังเส้นทางไปน้ำตกเต่าดำนะครับไปครับหลังจากผ่านจุดแรกเสียเงินค่าเข้าแล้วต้องแวะทางป้อมด้านซ้ายนี่นะครับมาอีกนิดนึงต้องมาลงทะเบียนนะเพื่อจะลงไปยังน้ำตกเต่าดำนะครับเพื่อให้เจ้าหน้าที่รับทราบว่าเราไปน้ำตกที่ร้านค้าสวัสดิการของอุทยานนะครับครัวประทังหิวนะใครจะเข้าน้ำตกเต่าดำนะแวะมากินข้าวก่อนได้นะครับที่นี่นะเป็นที่ประจำนะใครจะมาก็แวะมากินข้าวก่อนนะครับบรรยากาศดีนะส่วนด้านล่างนะคือปีที่เคยมานะครับเรามากางกันเมื่อปีก่อนนู้นนะย้อนไปดูคลิปเก่ากันได้น้ำตกคลองวังเจ้านะครับมันจะเป็นน้ำตกขั้นระหว่าง2 จังหวัดนะระหว่างจังหวัดกำแพงเพชรกับจังหวัดตากนะครับบรรยากาศดีนะครับ ตอนนี้น้ำก็น่าเล่นนะที่เนี่ยน้ำจะไม่ลึกเด็กเล่นได้นะโอเคครับเดี๋ยวนั่งพักกันสักแป๊บเราค่อยไปน้ำตกเต่าดำมันครับหลังจากพักกันเรียบร้อยนะครับเราก็มุ่งหน้าเข้าสู่เส้นทางไปยังน้ำตกเต่าดำครับเห็นสภาพท้องฟ้าโปร่งๆแบบนี้อย่าเพิ่งไปไว้ใจมันนะครับสำหรับใครที่มาเที่ยวน้ำตกเต่าดำครับสำหรับเส้นทางที่เข้าสู่น้ำตกเต่าดำอุทยานแห่งชาติคลองวังเจ้านะผมจะพยายามตัดให้มันน้อยที่สุดนะครับอยากให้เพื่อนๆได้เห็นสภาพเส้นทางนะว่าเป็นยังไงครับไปดูครับตอนนี้ก็เข้าเส้นทางลูกรังอย่างเต็มตัวนะครับเดี๋ยวให้ดูนะครับว่าเส้นทางไปน้ำตกเต่าดำเนี่ยแล้วตอนเนี้ยฝนกำลังจะตกนะครึ้มมาเลยนะครับเดี๋ยวไปดูครับเส้นทางเป็นยังไงนะดูนะครับเส้นทางด้านหน้านู้นนะครับฟ้ามืดมาแล้วนะตอนนี้ก็จอดเคลียร์ครับพอดีน้ำที่ขนมานะเป็นรถพิโก้เนี่ยมันร่วงนะครับแต่ด้านหน้าเนี่ยครึ้มมาแล้วนะฝนมาแล้วนะยังไม่รู้นะครับว่าพร้อมเล่นไหมครับไปต้องขออภัยเพื่อนๆนะครับในภาพวิดีโอเนี่ยมันมีหยดน้ำเกาะหน้ากล้องนะซึ่งผมก็ไม่ได้สังเกตด้วยเพราะฝนมันตกมันเริ่มตกนะครับมันทำอะไรไม่ได้นะก็ต้องขี่เพื่อประคองเอาตัวรอดนะครับดูเส้นทางนะครับซ้ายก็ลูกลังหนังหมูตรงที่ผมขี่ก็คือปูนล่องสำหรับล้อรถมันก็ต้องประคองค่อยๆประคองไปครับแล้วฝนกำลังเริ่มตกใหม่ๆเลยครับตอนนี้แล้วเราก็มีเพื่อนร่วมทางมา1 คันนะครับเป็น BMW GS 1,200 นะครับ50ขอเกาะกลุ่มเราไปด้วยเราก็ไปครับพี่อยากไปกับพวกผมก็ไปครับเดี๋ยวพวกผมดูแลพี่เองจะไปยังไงเดี๋ยวพวกผมช่วยครับไปครับแล้วเขาก็มากับแฟนนะปล่อยให้แฟนเดินโอ้โหแต่ฝนมันตกครับก็เห็นใจพี่นะเดินค่อนข้างไกลด้วยเพราะฝนมันตกครับพี่ผู้ชายเนี่ยเขาพี่ผู้หญิงจะล้มแล้วเจ็บไปกับเขานะจะถือว่าเอาความปลอดภัยเป็นหลักครับมาแวะก่อนนะครับรอพี่ที่ขี่ GS นะครับ
แล้วตอนนี้ฝนมันตกนะโอ้โหบรรยากาศดีนะดูนะครับชุ่มฉ่ำแน่นอนครับทริปนี้ชุ่มฉ่ำไหมถูกใจไหม ยอดสุดยอด เป็นไง เนี่ยแหละ พี่ อย่างเงี้ยแหละที่ต้องการ โอ้ อย่างเงี้ยแหละที่ต้อง เป็น กา ไง ร ลุง โอเค ฉ่ำมากแม่ ฉ่ำมากแม่แฉะมากค่ะ ฉ่ำมากแม่ไปครับเดี๋ยวไปรอดูเส้นทางนะครับระหว่างฝนตกมันจะเป็นยังไงครับไปครับตอนนี้พี่ที่ขี่ CS ก็ลงมาถึงแล้วนะแต่แฟนพี่ก็กำลังเดินมาแล้วตอนนี้ตกแบบเอาเรื่องนะตกเอาเรื่องเลยโอ้ไปครับเดี๋ยวเตรียมตัวครับไปครับสำหรับทริปนี้นะครับก็สมใจอยากครูทอมเขานะเพราะว่าก่อนที่จะออกทริปเนี่ยผมนั่งคุยนะผมบอกว่าไปเนี่ยมันไปได้แต่ทางไงก็ได้อย่าเจอฝนตกกลางทางที่เข้าไปน้ำตกเต่าดำนะครับแต่สุดท้ายเจอครบเจอทุกอย่างเละเทะแต่ว่าถือว่าคุ้มค่ามากนะที่มานะครับเพราะว่าเราไม่รู้ว่าจะมีโอกาสที่จะมาแบบนี้อีกหรือเปล่านะเพราะว่าเส้นทางเนี่ยในวันที่เราไปกันเนี่ยเขาเริ่มทำเส้นทางให้มันดีขึ้นแล้วนะครับ เปรียบกับคลิปเก่าที่ผมเคยไปนะที่เคยไปครั้งแรกแล้วโอ้โหทางไม่ได้ดีขนาดนี้นะผมบอกเลยเละเทะถ้ายิ่งฝนตกนี่เข้าไม่ได้นะครับเจ้าหน้าที่ไม่ให้เข้าเลยเมื่อก่อนนะครับค่อนข้างจะเละมากแล้วคือครั้งที่แล้วอ่ะเราเข้าไปแค่ขี่รถไปเที่ยวน้ำตกโดยที่ไม่มีโหลดของอะไรใส่รถหนักนะครับแต่รอบนี้เราเข้าไปนอนพักกันที่น้ำตกเต่าดำนะรถทุกคนค่อนข้างแบกของที่จะหนักไปด้วยนะครับเนี่ยครับเส้นทางเป็นเริ่มทำถนนปูนเพิ่มขึ้นแล้วนะใครจะไปรีบไปนะครับก่อนที่จะหมดเสน่ห์ของน้ำตกเต่าดำนะครับครับก็ค่อยๆไปครับดูในวิดีโอเนี่ยมันอาจจะไม่หนักนะแต่วันที่ไปจริงๆเนี่ยโอ้โหบอกเลยว่าเอาเรื่องนะครับน้ำเนี่ยไหลลงถนนนี่โอ้โหเหมือนน้ำป่าไหลหลากเลยนะเราก็ดันกันไปนะค่อยๆไปครับค่อยๆประคองกันไปเละตลอดทางนะแต่ว่าโชคดีนะที่เรามาในช่วงหน้าฝนเพราะมันเขียวแล้วมันก็สวยมากในระหว่างเส้นทางที่เราเดินทางนะครับมีสายหมอกลงมาตามเขาลงมาตามไร่นะขี่แบบสวยงามมากอยากให้เพื่อนๆได้ไปนะแล้วก็ไปช่วงที่ฝนตกแบบที่ฝนไปนะผมบอกว่าสวยจริงๆสำหรับจุดนี้นะครับในวันที่ผมไปเนี่ยสะพานที่จุดกำลังสร้างเนี่ยยังไปได้นะแต่วันที่คลิปออนแล้วเนี่ยสะพานเนี่ยขาดไปแล้วนะครับมันไปไม่ได้นะครับเอาไม้พาดเอาเพราะว่าน้ำป่ามาแล้วพัดท่อทำให้ถนนมันขาดไปแล้วครับ
ม่อาจารย์เชนจะแอคซะหน่อย เกือบไปแล้วนะครับช็อตนี้ นี่แหละครับจุดตรงเนี้ยนะโอ้โหบรรยากาศสวยงามมากนะฝนตกแล้วก็มีหมอกลงมาบนยอดเขานะโอ้โหบรรยากาศดีมากครับอยากให้ทุกคนได้ลองมาเที่ยวกันครับน้ำตกเต่าดำในวันที่ฝนตกนะครับอีกหนึ่งสิ่งที่ผมกลัวนะเพราะว่าเอาน้องกล้วยแขกมาในทริปนี้นะครับคือถนนเนี่ยมันเป็นถนนปูนพอดีกับล้อรถยนต์นะครับแล้วก็บางช่วงที่มันแตกเนี่ยมันจะมีลวดโผล่มานะยางน้องกล้วยแขกมันเป็นยางเรเดียนนะครับมันไม่ใช่ยางวิบากซึ่งถ้ามันแทงมันโป๊ะไปทีเดียวเนี่ยเอาเรื่องนะเรียบร้อยนะแล้วกลางป่าอย่างนี้แต่ก็ยังดีนะที่พี่โก้เนี่ยเอาไหมแทงมานะครับแล้วก็มีตัวเติมลมมาผมว่าก็ค่อยชั่วก็เลยยอมเอาน้องกล้วยแขกมาในทริปนี้ด้วยครับ ตอนนี้เราก็ผ่านเข้าสู่หมู่บ้านโลโคแล้วนะน่าจะประมาณครึ่งทางของไปสู่น้ำตกเต่าดำนะตอนนี้พี่ที่ขี่ GS มาล้มอีกแล้วนะครับตกลายนะเดี๋ยวเราก็ต้องจอดแล้วก็ช่วยพี่กันขึ้นมาแต่ยอมใจพี่นะที่เขายอมขี่เข้ามานะครับโอ้โหสุดยอดจริงๆครับนี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับฝนตกนะตรงโบสถ์ของหมู่บ้านโลโคนะครับโอ้โหบรรยากาศสวยนะฝนตกลินๆแล้วก็มีหมอกไหลๆผ่านหลังโบสถ์โอ้โหสวยงามจริงๆครับโอ้โหเจ้าถิ่นก็ขี่แซงแบบไม่ได้เกรงใจกันเลยนะว่ารถเราแบบแหมบรรทุกหนักนะครับโอ้โหบิดอย่างเดียวขนาดสายฝนโปรยปลายมาแบบนี้นะเจ้าถิ่นเขายอมครับฝีมือต้องยกให้เขาครับเจ้าถิ่นตรงจุดนี้นะครับปีก่อนที่ผมมานะผมบอกตรงนี้มันเป็นแอ่งน้ำที่น่ากลัวมากนะครับก่อนที่จะถึงเซเว่นแรกของน้ำตกเต่าดำครับ
พอถึงเซเว่นแรกนะผมเรียกเซเว่นแรกนะแต่มันเป็นร้านค้าในหมู่บ้านนะครับก็แวะพักกินน้ำกินท่าน้ำมันรถนะแต่ดูบรรยากาศดิครับโอ้โหบอกสวยจริงๆโอ้โหหมอกเนี่ยลงมาแบบยอดเขาเลยนะเห็นเลยสวยมากครับหลังจากพักกันเรียบร้อยนะเดินทางกันต่อครับพี่ GS ของเราก็ยังลุยกับเราต่อครับตรงช็อตนี้นะไปดูกันท้ายคลิปครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะไปดูให้จบนะครับตรงนี้อาจารย์เชนก็เกือบไปนิดนึงครับเนื่องจากขายันไม่ถึงพื้นนะแล้วทำให้รถเกือบล้มนะแต่จริงๆก็ไม่มีอะไรนะครับแต่เส้นทางค่อนข้างลื่นมากครับขนาดผมวิ่งไปเนี่ยใส่รองเท้ามาผิดนะโอ้โหจะล้มไม่รู้กี่รอบนะโอ้โหแย่มากฝนมันตกนะครับมันทำอะไรไม่ได้นะก็ค่อยๆไปกันต่อครับแล้วก็มองลายเพื่อให้ที่ GS เขาขี่ตามมาให้ลายที่มันขี่ง่ายที่สุดครับมาแล้วนะครับมาแล้วหลังจากลงไปช่วยพี่ GS มานะนี่ก็ถึงตาพระเอกนะครับไหวไหมเนาะอึ๊บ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 ไปเลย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 ไปครับสนุกกันแล้วครับสำหรับเจ้าของทริปนี้ครับน้ำตกเต่าดำนะครูทอมตอนเนี้ยแดดเริ่มออกนะครับจากฝนตกมาแดดเปรี้ยงๆอีกแล้วผมนี่กลัวมากนะกลัวจะค่ายแตกเหลือเกินถึงจุดพักรถนะที่เราเคยมาแวะพักนะครับโอ้โหดูเส้นทางที่เรามานะบรรยากาศพักแป๊บนึงครับโหเหนื่อยเดี๋ยวค่อยไปครับจากเจอฝนหนักๆมาตอนนี้แดดออกอีกแล้วนะครับโอ้โหทางช่วงนี้ค่อนข้างจะชันนะก็ต้องค่อยๆไปทิ้งระยะกันครับให้คันหน้าขึ้นไปพ้นโค้งก่อนนะเราจะได้มีแรงที่จะส่งขึ้นโค้งครับนะผมบอกเลยครับว่าน้องกล้วยแข็งเจอทางชันๆอย่างเงี้ยน่าจะแอปหน้าอย่างเดียวเลยน่าจะลอยอย่างเดียวนะเพราะว่าท้ายมันหนักนะครับผมก็ต้องพยายามแบบโน้มตัวไปข้างหน้าเพื่อกดแทนไม่ให้หน้าลอยนะโอ้ทางค่อนข้างชันนะมีอยู่ 3-4 จุดนะครับที่ทางชันๆนะแล้วมันเปิดคันเร่งมากไม่ได้ครับเพราะว่าน่าจะเหินอย่างเดียวเลยครับ
ตอนนี้เราก็ผ่านโรงเรียนแล้วนะครับ เราก็เข้าสู่เขตหมู่บ้านแล้วนะ อยากให้เพื่อนๆที่มาเที่ยวน้ำตกเต่าดำนะช่วงนี้ขี่รถกันเบาๆนะครับ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าเด็กอาจจะออกวิ่งมาจากข้างทาง อาจจะเกิดอุบัติเหตุได้ครับใกล้จะถึงแล้วนะเราก็แวะซื้อของที่ร้านค้าก่อนครับน่าจะเป็นจุดสุดท้ายนะก่อนที่จะถึงน้ำตกเต่าดำนะแต่ก็ไปอีกไม่ไกลแล้วครับใกล้ถึงแล้วอีกประมาณ 3-4 โลนะไปครับเป็นไงคุณทอมไหวไหม ผมชอบมากเลย อย่างเงี้ยแหละ ขี้ดิน คือ ยัน ตัว หัว ตนของผมเอง ฝนก็ลงมาเรื่อยๆนะช่วงนี้ ยันหัวยันตัว โอ้ยดูบรรยากาศบ้านข้างบนนั้นดูสวยนะไปครับเดี๋ยวไปหากับข้าวค่ำนี้ก่อนครับ ตอนนี้ก็นะได้กับข้าวนะ เป็นหมูสดนะน่าจะเป็นหมูทอดกระเทียมนะคืนนี้หมูทอดกระเทียมยำปลากระป๋องแล้วก็อาจจะเป็นไข่เจียวครับไปครับเดี๋ยวเตรียมเดินทางต่อครับ อีกไม่กี่กิโลเราก็จะถึงตัวน้ำตกเต่าดำนะครับไปครับหลังจากพักรถพักคนตุนเสบียงกันเรียบร้อยแล้วนะครับไปครับอีกไม่กี่กิโลเราจะเข้าสู่เขตน้ำตกเต่าดำกันแล้วครับแต่เส้นทางก็ยังไม่ปราณีเราก็ยังมีช่วงที่เป็นดินหนังหมูบ้างนะครับก็มีสไลด์บ้างซ้ายขวานะก็ไปกันเรื่อยๆครับยังพอไปกันได้อยู่ครับหลังจากผ่านป้ายบอกทางหลังจากนี้อีก3 กิโลครับถึงน้ำตกเต่าดำขอบคุณพี่ตั้มปุ๊บปั๊บทิปนะที่ขี่เวสป้าสีเหลืองนะจอดรอเรานะเพื่อบอกลายนะไม่งั้นผมกับครูทอมมีกิ้งในแอ่งน้ำนั่นแน่นอนขอบคุณด้วยครับฝากติดตามช่องพี่ตั้มปุ๊บปั๊บทิปกันด้วยนะครับที่มากับเราคอยบอกทางเรานะมาเจอกันกลางทางนะช่องตั้มปุ๊บปั๊บทิปครับตอนนี้เราก็เข้าสู่ตัวน้ำตกเต่าดำแล้วนะครับเริ่มผ่านป้อมเข้ามาทางเนี่ยบอกเลยว่าเอาเรื่องนะเป็นหนังหมูลื่นๆมีน้ำขังนะครับแล้วก็ฝนน่ะน่าจะเพิ่งตกไปนะทั้งที่เส้นทางที่เราผ่านมามันแห้งเป็นบางช่วงนะแต่ช่วงตรงอุทยานเนี่ยตรงน้ำตกเต่าดำเนี่ยโอ้โหเอาเรื่องครับผมบอกเลยว่าแฉะลื่นและแล้วเราก็เข้ามาถึงที่พักของเราในคืนนี้ครับตอนนี้พวกเราก็มาถึงแล้วนะครับน้ำตกเต่าดำนะจุดกลางเต็นท์นะเราถึงแล้วตอนนี้เราได้ที่กลางเต็นท์อยู่บริเวณนู้นนะครับก็เดี๋ยวต้องขนของลงไปกลางกันตรงนู้นนะครับไปครับเราก็ได้มาถึง เอาละครับตอนที่เราก็ได้ที่กลางเต็นท์แล้วนะครับไปครับเดี๋ยวเราไปกลางเต็นท์ก่อนครับตอนนี้ก็6 โมงจะครึ่งแล้วนะฝนก็เริ่มโปรยๆนะครับตอนนี้เราก็กางเต็นท์เรียบร้อยนะกางทาร์ปเพื่อจะไว้นั่งกินข้าวกันนะเดี๋ยวรอพี่โก้กับเชนมาทำกับข้าวนะตอนนี้หุงข้าวกันเรียบร้อยนะครับที่นอนเราก็จัดกันเรียบร้อยนะด้านหลังพี่โก้กับพี่เชนอันนี้ก็วันนี้ผมก็ใช้ตัวนี้มานะครับพอมาถึงแล้วมันก็มีความสุขนะครับสบายใจ
แต่เส้นทางวันนี้แอบโขนนะ เพราะว่าฝนมันลงมาตลอดนะครับเดี๋ยวนั่งพักนั่งชิวๆนะครับแล้วเดี๋ยวไปทำกับข้าวกันนะครับวันนี้มีอะไรกินครับเชฟ เปรี้ยวๆใช่ไหม วันนี้ อะไรนะ หมูทอดกระเทียม หมูทอดกระเทียมหนึ่ง เสือกนี้ก็ถามเชฟคน ปลากระป๋อง ก็เขานึกไม่ออก ทอดกระเทียมนะครับคุณทอมพรีเซนต์หน่อยดูหน่อยนี่โชว์หน่อย ดูครับนี่หมูทอดกระเทียมนะครับ แน่นอนนี่อะไรพี่ ปลากระป๋องน้ำพริก น้ำพริกปลากระป๋อง ไม่น่าเชื่อน้ำเทียมมะนาวได้ไง นี่ปลากระป๋องหรือปลาน้ำพริกก็ไม่รู้อะ สุดยอดนี่ครับกับบรรยากาศแบบนี้นะโอ้โห หัวกำลังตกทำมากแม่ ข้าวแบบง่ายๆนะครับ ไม่ได้ยุ่งยาก นี่สากแบบบ้านๆนะ ตามกระเทียมไปครับ เดี๋ยวไปทำกับข้าวกันครับปลากระป๋องนี่ก็ได้เลมอน ของยานนะลูกแบบ อย่างเป้งเลยนะ ที่มีเทียมนั่น โอ้โหต้องขอบคุณน้องเอเดนนะครับ จากช่องเดินป่าเดินดงนะที่บอกหมายนะไปเก็บมะนาวลูกใหญ่ แค่นี้ก็เรียกขยะมาตู ๆมาทำกับข้าวในวันนี้ครับ ออมเล็ตเขาเรียกออมเล็ต เฮ้ยไอ้เหี้ยกระทะ ตอนนี้ก็ อาบน้ำเรียบร้อยนะครับทานข้าวทานปลาเรียบร้อยก็มานั่งชิลกับบรรยากาศนะที่เนี่ย ตอนนี้2 ทุ่มจะครึ่งนะครับ อากาศค่อนข้างจะเย็นนะลมมาเอื่อยๆพอมาเหนื่อยๆแล้วอาบน้ำเย็นๆโอ้โหถือว่าสบายนะอากาศดีอย่างนี้ครับคุณทอมสมใจอยากไหมคลิปเต่าดำ สมใจอยากดิบแท้เลยครับ ดิบของแท้เลย ไอสิ่งที่คาดไว้ก็คือ อย่าเจอฝนกลางทางก็ต้องเจอนะโอ้เต็มเครื่องนะวันนี้ แค่เหยียบเข้าดินแดงก็ แค่เหยียบเข้าดินแดงก็เจอฝนแล้วอะครับต้อนรับอย่างดีเลยครับเต่าดำ โอเคครับสุดยอดนะ ใครมีโอกาสได้มาให้มาลองนะครับ ที่น้ำตกเต่าดำนะฤดูฝนเนี่ยมันรีบมา มันสุดวิวก็สวยนะครับ เดี๋ยวไปดูวิวกันในคลิปที่ขับช่วงขับเข้ามาได้เลยนะ สวยจริงครับ ไปครับไหนๆเราก็มากันแล้วนะก็ต้องลงนะครับแล้วเมื่อวานที่ลมนะเจ็บเข่าด้วยไม่รู้นะว่าจะไหวไหมพอเส้นทางลงน้ำตกเนี่ยค่อนข้างเอาเรื่องนะครับ ชันด้วยไป300 เมตรไปครับไปเรื่อยๆครับเริ่มเห็นน้ำตกไหลๆแล้วนะแต่อีกไกลครับเหมือนเดิมครับหินที่ร่วงลงมานะยังอยู่เหมือนเดิมยังไม่มีใครมาดันออกนะครับนี่คือบันไดเส้นทางลงสู่น้ำตกเต่าดำนะครับโคตรชันเป็นยังไง เหนื่อยแล้วไม่เท่าไหร่สิ 100 เมตรแรกถึงแล้วนะ พักก่อนไหมโอ้ฟิตจริงๆเลยอาจารย์เชนเนี่ยโอ้โหทางครับโอ้โหตอนขึ้นเนี่ยน่าจะประมาณครึ่งชั่วโมงนะถึงจะขึ้นถึงนะพักก่อนครับ100 เมตรแรก เมตรเหมือน1 กิโล ตรงบันไดมาชันก็จะมีทางลาดเรียบๆให้เดินพักเข่ากันนะไปกันเรื่อยๆครับแต่เริ่มได้ยินเสียงน้ำตกดังขึ้นแล้วเป็นยังไงล่ะครูทอม เหนื่อย พักก่อนครับพักก่อนเดี๋ยวเราจะไปเจอน้ำตกข้างล่างเย็นๆเราจะลงไปโดดน้ำให้ชุ่มฉ่ำนะ เพราะตัวเองแก่แล้ว ไปโอ้โหโอ้โหไปครับไปครับ ไป
ตรงนี้ก็จะมีจุดชมวิวสำหรับน้ำตกนะใครที่เหนื่อยแล้วก็แวะพักจุดนี้ได้นะครับคราวที่แล้วที่ผมมาคือจุดตรงนี้มันพังนะแต่ตอนนี้เขาทำใหม่นะครับเป็น200 เมตรที่เร็วมากนะแป๊บเดียวไปลุยเราก็ลงมาถึงน้ำตกเต่าดำแล้วนะครับ ไปดูครับว่าความสวยงามของน้ำตกเต่าดำเป็นยังไงครับถึงแล้วดีไหม สมคำล่ำลือครับ สมกับการเดินทางไม่เชื่อดูสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่จะมาเที่ยวน้ำตกเต่าดำนะครับอย่าแนะนำนะสุขภาพเป็นสิ่งสำคัญนะถ้าไม่ไหวก็อย่าฝืนลงมานะครับ แต่ถ้าดูแลสุขภาพดีมาเที่ยวได้ครับสวยจริงๆครับที่นี่น้ำตกเต่าดำครับสำหรับทริปนี้นะครับน้ำตกเต่าดำนะคุ้มค่ากับที่มามากนะครับเจอทั้งฝนรถติดโคลนเละเทะมาตลอดทางแล้วก็เส้นทางการลงน้ำตกก็หนักเอาเรื่องนะครับใครที่จะมาก็ดูแลสุขภาพตัวเองดีๆครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยครับกับผมครับโกโก้พาเที่ยวแล้วเจอกันใหม่ครับถ้ามันไม่โฟกัสพอดีแล้วมันก็เบลอพอดีนะลื่นมันลื่นผมยืนไม่อยู่มันลื่นติดก้อนหินแม่ง